ทุกคนคิดว่าการเป็นอาร์ติสต์ในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยมันแปลกไหมเราจะต้องมีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์จะต้องมีความยูนิคไม่เหมือนใครตัวเราเองก็เป็นอาร์ติสต์มานานหลายปีแล้วแต่พอมีคนมาถามเราว่างานอาร์ตที่เราทำมันเป็นสไตล์ไหนเราตอบไม่ได้ว่ะบางครั้งเราก็วาดบนดิจิตอลวาดงานคาแรคเตอร์บางครั้งเราก็วาดบนเฟรมผ้าใบเป็นทางแอบสแตรกไปเลยบางทีก็ทำงานคราฟต์งาน DIY บางทีเป็นนักเขียนบางทีก็ทำเพลงกิจกรรมหลายอย่างมากแล้วมันเป็นปัญหาเว้ยมันทำให้ทุกคนสับสนว่าเราทำอะไรกันแน่รวมถึงตัวเราเองด้วยงานอาร์ตแบบไหนที่คุณต้องทำเราแบบพอดีว่าเราได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตที่สิงคโปร์มานะครับก็เลยจะใช้คลิปวิดีโอนี้เนี่ยพาทุกคนไปสำรวจไปหาคำตอบนี้ด้วยกันว่าเราทำอะไรกับสิงคโปร์อาร์ติสต์ครีเอเตอร์บล็อกเจอร์นี่พาร์ท 2สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สิงคโปร์นะฮะมาเป็นส่วนหนึ่งในงานของ Creator Residency Program เขาก็จะรวบรวมเอาเหล่า Creator เหล่า Content Creator Info จากหลายประเทศมาเจอกันมาจอยกันพร้อมกับ Creator จากสิงคโปร์เองด้วยเราก็จะมีโอกาสได้เจอกับ Creator สาย Creative เหล่า Artist Photographer Videographerนักวาดต่างๆมาเจอกันมาจอยกันนี่ก็จะเป็นคนเดียวเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวจากประเทศไทย นี่คือแบกชื่อเสียงของประเทศไทยอยู่นะทุกคนนะฟิลโอลิมปิกปะเราก็จะได้มาสำรวจมามองสิงคโปร์ในมุมใหม่ๆทั้งทางด้านศิลปะเองทั้งวัฒนธรรมเทคโนโลยีต่างๆเองนะก็มาดูกันว่า2 อาทิตย์นี้ที่เราจะอยู่ที่สิงคโปร์นี้มีอะไรน่าสนใจแล้วฉันเจออะไรบ้างแล้วประเทศไทยจะไปแพ้ใครได้ปะล่ะก็ไม่ได้ปะล่ะก็ต้องสู้ปะทุกคนมองภาพของสิงคโปร์เป็นยังไงบ้างครับแน่นอนว่าต้องมีเมืองไลออนใช่ไหมแต่ถ้าใครที่เคยมาจะสัมผัสได้ว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศเล็กๆก็จริงแต่ให้ความสำคัญกับงานศิลปะมากเธอจะได้เจอผลงานจากศิลปินเก่งๆอยู่ทั่วทุกมุมเมืองเลยเอาง่ายๆก็คือสามารถมาเดินแถวๆ Civic District ที่เป็นย่านรวมๆแกลเลอรี่พิพิธภัณฑ์สถาปัตยกรรมพื้นที่ทางประวัติศาสตร์เอาไว้เยอะแยะเลยนะครับมาเดินชิลๆเดินเล่นชิลๆเดินผ่านงานศิลปินดังไม่รู้ตัวนะครับเนี่ยอย่างงานนกอ้วนๆตัวนี้ของเฟอร์นาโดโบเตโรกลมๆเงินอันนี้ของอนิชคาปัวขยับมาอีกหน่อยไม่ไกลกันเราก็ได้เจอกับงานของซาบาดอร์ดาลีแต่ละงานมีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากๆเอกลักษณ์สไตล์ความยูนิคทุกคนเคยนิยามสิ่งนี้ของตัวเองไหมครับเคยพยายามอธิบายสิ่งนี้กับใครไหมว่างานของเราเนี่ยมันถูกวางโพสิชันเอาไว้ตรงไหนเป็นแบบไหนซึ่งการที่เรามีคำนิยามเนี่ยมันก็ดีตรงที่มันทำให้เกิดภาพจำได้ง่ายใครเจองานเราก็เนี่ยงานสไตล์ของคุณอะตอมสมมติอันนี้ลายเส้นของคนนี้นะอันนี้มัดคอตของคนนี้นะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการแอบถูกจำกัดรูปแบบรูปฟอร์มของการทำงานไว้ในแบบใดแบบหนึ่งเมื่อเราทำสิ่งนี้แล้วเราก็ต้องทำสิ่งนั้นซ้ำๆเพื่อความต่อเนื่องให้มันจดจำได้ให้มันติดตลาดจนมันขายได้ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ศิลปินอยู่กินได้ใช่ไหมครับเขาซื้องานเราเพราะว่าเขาชอบสไตล์ของเราแต่เรายังรู้สึกว่ายังอยากทำอะไรหลายอย่างยังไม่พร้อมที่จะจอดอยู่กับที่อยู่กับแบบใดแบบหนึ่งจนบางครั้งเราก็แอบสงสัยว่าเฮ้ยอันเนี้ยเรากำลังไม่จริงจังกับการทำงานของเราอยู่หรือเปล่าวันนี้คือแดดดีมากไอไลท์เดอะแดดมากๆเลยแล้วก็วันนี้มาที่การเล่นบายเดอะเบย์นะครับจริงๆเคยมาแล้วแหละแต่ว่ามันมีมุมศิลปะมีอะไรที่แบบว่าให้เราได้สำรวจอีกเดินดูสเกลเจอร์ใดๆเพราะว่าจะไปแอบส่องงานเขาเราจะได้แบบว่าเอามาทำตามบ้างอะไรบ้าง I got my matcha latte เป็น performative แม่นางเมแกนอยู่ไหนขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับคนนี้ครับเมแกนอาร์ติสต์จากสิงคโปร์เรา2 คนทีมอัพกันเพื่อที่จะสำรวจสิงคโปร์ในมุมใหม่ๆด้วยกันอย่างที่ Garden by the Bay เนี่ยเราไม่เคยรู้เลยว่าที่ข้างนอกโดมมันมีงานศิลปะให้เราตามเก็บเยอะมากอย่างเสือตัวใหญ่ตัวนี้นะครับทำจากเศษขยะมารวมๆกันอันเนี้ยมันแอบได้ไวเดียวกันกับงานของเราอยู่เหมือนกันนะ แล้วงานของเมแกนล่ะทำอาร์ตแบบไหน
Neon Artist ถ้าทุกคนเคยเห็นในหนังที่เป็นหนังเก่าๆหน่อยที่เป็นหลอดแก้วไฟสีสวยๆเมแกนทำสิ่งนั้นแหละครับเราก็เลยขอทดลองทำดูหน่อยโอ้โหพี่มันไม่ง่ายเลยเด้อเราแบบว่าทำพังแล้วพังอีกแล้วอันตรายมากเมแกนเนี่ยถือว่าเป็นศิลปิน Neon Artist คนเดียวในสิงคโปร์เลยนะฮะแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าที่ไทยมีศิลปิน Neon Artist แบบนี้อยู่หรือเปล่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นงานคราฟต์งานเก่าแก่แล้วก็ทำจากแก้วจริงๆที่ไม่ใช่ไฟ LED เด้อยิ่งเพิ่มความยูนิคกันมีสไตล์เป็นของตัวเองที่ชัดเจนมากๆมองเห็นความแตกต่างไหมมองเห็นความแตกต่างจากนี่ไหมสองคนนี้ทำงานไม่เหมือนกันเลยคิดไม่เหมือนกันเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยถือโอกาสได้เจอกันแล้วเรามาลองคอลแลบอาร์ตเวิร์กกันดูไหมเราอยู่ในงาน Art SG นะครับเป็นงานที่รวมเอาผลงานชื่อดังจากแกลเลอรี่หลากหลายประเทศนำมาจัดแสดงจัดโชว์จัดขายกันที่นี่แล้วก็จะเต็มไปด้วยทั้งอาร์ติสต์มาขายงานมีคิวเรเตอร์มาแนะนำแล้วก็เต็มไปด้วยเศรษฐีที่จะมาเดินดูงานใดๆกันเผลอๆเดินปุ๊บซื้อเดินปุ๊บซื้อความโชคดีก็คือเราจะสามารถได้ใกล้ชิดกับผลงานดังๆผลงานเด่นๆจากหลากหลายประเทศโอกาสอันนี้ไม่ค่อยมีพูดตรงๆเราสองคนที่เป็นอาร์ติสต์เบอร์เล็กๆนะครับก็เลยมาดูที่นี่ครับเพื่อเก็บแรงบันดาลใจมาดูเทคนิคการทำงานมาดูว่าตัวจริงเขาทำอะไรกันยังไงบ้างซึ่ง Art SG เนี่ยจัดกันทุกปีแต่ก็จะมีแค่ช่วงหนึ่งสั้นๆเท่านั้นนะฮะผลงานเยอะมากๆหลากหลายสไตล์มากๆทำให้เราค่อยๆรู้สึกว่าเฮ้ยต่อให้สไตล์การทำงานจะแตกต่างกันแค่ไหนเนี่ยมันก็มีพื้นที่ให้ศิลปินได้แสดงออกอยู่เสมออันนี้สวยมากทุกคนเป็นไวท์เดียวกับที่เราชอบเลย Between Sunset and Moonrise ว้ายชื่อเขาเนาะถ้าดูดีๆมันจะมีหลายชั้นด้วยนะมันไม่ได้เป็นแบบว่าชั้นเดียวนะเขาโน้ like dreamy มีความ dreamy มากเลยอันนี้คือไม่ใช่ painting ทุกคนเป็นแบบว่าเป็นอะคริลิกเป็นออยล์ด้วยนะดูจะเห็น texture มันเนี่ยดูความ texture เป็นตอนทุกคนเห็นปะมันจะมีความลายๆใช่ไหมแต่พอดูใกล้ๆเนี่ยไม่มีนะแต่ดูไกลๆมันจะเป็นฟีลแบบเป็นภาพรวมไม่เห็นอะไรแต่พอเราขยับกล้องนิดนึงทำอย่างไรอันนี้ที่เราเห็นสิ่งนี้คือมันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการแบบว่าพิมพ์ใดๆเกิดจากการ I don't know ดาดหรอที่เราเห็นเมื่อตอนเช้านะอาร์ติสต์คนเนี้ยดีจังเลยเนาะแบบว่ามีสไตล์เป็นของตัวเองจนคนอื่นสามารถที่จะจำผลงานได้โดยที่ไม่ต้องดูชื่อส่วนเราไม่ค่อยมีเอกลักษณ์เท่าไหร่แล้วสุดว่าถ้าเรามีอย่างอื่นบ้างก็น่าจะดีเราได้รับแรงบันดาลใจมาเยอะมากเห็นเทคนิคอะไรเยอะแยะเลยก็นั่งคุยกันกับเมแกนว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรดีกันนะเชื่อปะคุยกันไม่จบ 2-3 วันยังหาที่จอดไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะมันต่างกันมากเลย เราหาจุดเชื่อมตรงกลางไม่ได้สักทีแต่มันก็พอมีไอเดียที่มันแบบเฮ้ยมันอาจจะเวิร์กนะเว้ยคือมันมีช่วงหนึ่งที่หลังจากที่เราเที่ยวการ์เด้นมาเดเบย์มาแล้วเรานั่งคุยงานกันแล้วเรามองขึ้นไปเห็นตึกมารีนาเบย์แซนด์ตอนกลางคืนนะครับมันมีไฟสีสวยๆฉายขึ้นไปปุ๊บประทับใจฟีลลิ่งประทับใจสิ่งนั้นแล้วรู้สึกว่ามันแมทช์มันไปได้กันกับไอเดียกับเมสเสจที่เราทั้งคู่อยากจะนำเสนอส่วนทุกคนเราจะไปArt Supply Store ที่ชื่อว่าวันนี้เราเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแต่เราตัดสินใจไม่ได้ว่าเราจะทำอะไร ก็เราจะไปดู material ว่าเผื่อได้มีอินสไปร์ใดๆอย่างไรเราน่าจะเหลือเวลาประมาณ 2-3 วันในการทำเป็นแบบศิลปะครั้งใหญ่ครั้งนี้Art Friends Art Day นะครับ Friends ดีด้วยไหมไม่เฟรนดี้เลยทำไม่ Art Friends หรอไม่ใช่ Art Friends ของเยอะมากนี่คือเซกชันนี้คือผู้กันทั้งหมดเลยยาวไปถึงนี่เลยแล้วก็ของแบบมีแต่ของดีๆนะจ๊ะจริงๆของอาจจะแพงกว่าที่ไทยแต่ว่ามันจะมีของแปลกๆเยอะอะพวกกันขนม้าพวกกันขนแข็งขนอ่อนใดๆเนี่ยมีออปชั่นให้เลือกเยอะกว่า
หุ่นหมูป่าราคาแอบน่าสนใจอย่างอันนี้คือผู้กันสีน้ำเนี่ยเบอร์เล็กสุดเริ่มต้นที่90 บาทสีอะคริลิก5หลอดละ6 เหรียญ6 เหรียญเป็นไทยก็แบบกี่บาท$5 no Six ส่งno 170 170มีสีเหลืองด้วยทุกคนอันนี้สวยมากเลยโอ้แต่กระป๋องอันนี้นะคะ30 เหรียญนะคะเป็นพันดูนะคะเฮ้ยกรุ๊ปกรุ๊ปเดี๋ยวไรครูใช่ไหมถ้ามันได้อย่างนี้ก็โอเคแล้วนี่คือตัวเทสทุกคนคิดว่ายังไงแม้มันจะไม่เงินมากเหมือนเป็นกระจกแบบที่เราตั้งใจไว้เพราะว่าเราใช้สเปรย์ใช่ปะล่ะแต่ว่า it's kind of look cool นะสำหรับไอโอเคกับการมีสีนิดหน่อยแบบนิดหน่อย Actually I love this kind of more like rugged feeling a bit like มันแบบดูเหมือน intentional มากกว่าเนี่ยมันดูแบบ not here not there ถ้ามันเป็นแบบ outdoor อาจจะสวยนะ แบบสะท้อนกับแสงปกติ ผลงานคุณเมแคนและคุณอะทอม สวยดีนะ เป็นการร่วมมือกันระหว่างสมรภูตไมตรีไทยสิงคโปร์นี่ไอเดียได้แหละความเป็นไปได้ก็พอมีแล้วแต่ความทีมเวิร์กของเราสองคนมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่พวกเราก็เลยลองไปเวิร์กช็อปสร้างอะไรบางอย่างด้วยกันก่อนครับเราได้ไปลองทำเวิร์กช็อปงานไม้ที่ Monomer Studio ครับได้ลองจับเครื่องไม้เครื่องมือจริงๆลงมือกันจริงๆที่ตลกก็คือเห็นแบบนี้นะเราสองคนก็พอจะผ่านอะไรแบบนี้มาบ้างแล้วก็เลยไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำ Coffee Table ขึ้นมาด้วยกันถึงจะสภาพเราจะเยือนๆกันหน่อยโต๊ะอาจจะเบี้ยวๆนิดๆแต่มันก็รู้สึกดีที่ได้เห็นผลงานที่ร่วมมือร่วมใจกันทำอะแต่สิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันยากนิดนึงมันเป็นงานชิ้นใหญ่มากๆแล้วเวลาเราก็มีไม่มากด้วยโชคดีที่คุณลุงของเมแกนนะครับเขารันวงการป้ายนีออนแบบนี้มานานมากแล้วเรื่องโครงสร้างเรื่องเทคนิคอะไรเนี่ยให้คุณลุงช่วยได้เลยส่วนตัวเราก็ต้องเตรียมตัวว่าจะเพ้นท์งานใหญ่ๆขนาดนี้ในเวลาจำกัดได้ยังไงบ้างนะฮะเราได้ใช้ Adobe Fresco บน iPad ในการสเก็ตออกแบบเพราะว่าตัวแอปนี้เนี่ยมีหัวแปรงบรัชที่ดูออร์แกนิกให้เอฟเฟกต์เหมือนกับตอนที่เราเพ้นท์จริงเลยใครที่ใช้ Adobe Creative Cloud อยู่แล้วก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับแต่ว่าเราไม่ค่อยมั่นใจในสิ่งที่เราทำเท่าไหร่เว้ยบางอย่างในตัวเรามันกลัวว่าผลลัพธ์มันจะออกมาไม่ดีเท่าที่เราคาดหวังไว้กลัวว่าคนจะไม่เก็ตในสิ่งที่เราสื่องานมันจะดีพอไหมที่จะมีไฟของงานไฟนีออนของเมแกนอยู่ข้างในนั้นด้วยจะมีคนอยากได้งานของเราไหมนะแล้วถ้าเกิดนะมันไม่มีใครอยากได้สิ่งนี้มันจะยังไงต่อคือหลายเสียงในหัวตีกันหนักมากเพราะว่าเราไม่มั่นใจในความเป็นศิลปินของเราเลย And these are all our Singaporean artists, creators as well, and they're all paired with 5 from the region. I've Atom from Thailand. I have Sid. Is it inspired by the books? Yeah.กิจกรรมก็คือเดี๋ยวเราต้องหาหนังสือให้กับเพื่อนอาร์ตบัดดี้ของเราว่าแบบว่าแลกเปลี่ยนกันว่าแต่ละคนจะชอบหนังสืออะไรเป็นกิจกรรมเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้นะ Either this or that one but it's หนักนะ you We supposed to be like surprise ไม่ใช่เหรอ I don't care I want to buy something Okay. that you like Ooh I like this one I know I'm looking for your things นอกจากดิสนีย์กับสตูดิโอกิบลิชอบอะไรอีก like ดูดวง ดูดวงคือ tarot I happen to find this like I found a bunch of Disney books and it's like the art of making something แล้วคาสอะ the รถใช่ดิสนีย์ไม่โอเคอย่ายุ่งกับเขาไปเลยอยากซื้อให้เขาไม่ได้แล้วบอกว่าไม่ชอบไม่ได้ดูหนังนี้ด้วย What about this I love this one I love this movie but I don't know if he likes it Do you like How to Train Your Dragon How to Train Your Dragon is not Disney It is It's Disney Pixar No How to Train Your Dragon is DreamWorks ค่ะ
ฮิกอัพน่ะอินดิม I'm so happy because I found 2 books for him. So the first one is this. See this is my style แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะที่เมย์ก็คิดว่ายีจะชอบมากๆคือ classic ใช่ Little Prince แล้วก็เนี่ยเรื่องพิเศษคืออะไรนะเนี่ยเป็น pop art pop up so whenever you open this นะ I hope you will remember and I just pop up in your life นะจ๊ะ Hokusai Hokusai manga I love Hokusai and look all of his art book paper card and oh my god look at this those of you who only love Hokusai because of the Great Wave that is not all the art from Hokusai okay and you told me like you want a small book นะ เอ้าเนี่ย small book but it's worth it ไหม เนี่ย keep in my small for pocket you ได้นะ that is a coffee book นะ เนี่ย ใช่ put my pocket จะกลับบ้านแล้วจ้ะ เรื่องหนึ่งของการเป็นอาร์ติสต์ก็คือในการทำงานเนี่ยมันจะมีการขึ้นลงของอารมณ์ เพราะว่าเราใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นพลังงาน เรารู้สึกกับมันมากๆเพราะว่าเราเป็นอาร์ติสต์ใช่ไหมเรารู้สึกกับมันมากๆในทุกๆเรื่องแล้วเราก็ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าผลลัพธ์จะเป็นไปตามแบบที่เราคาดหวังไหมถึงแม้ว่าเราจะเตรียมตัวจะวางแผนไว้บ้างน้อยแค่ไหนก็ตามจุดหนึ่งเราก็ต้องบอกกับตัวเองว่านี่คือการทำศิลปะยิ่งการเพ้นท์แอบสแตรกแบบที่เราทำเนี่ยมันยิ่งควบคุมไม่ได้มันคือการปล่อยให้ผลงานมีการเดินทางของมันต้องปล่อยให้อารมณ์ข้างในพรั่งพรูออกมาซึ่งมันก็ช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นนะเหมือนพอได้เริ่มต้นลงมือทำแล้วมันก็จะอยู่ในภวังค์นั่นแหละแล้วเราก็รู้สึกมั่นใจขึ้นมาเราว่าเรากำลังไปได้สวยเลยจนกระทั่งมันมีเรื่องกระทบจิตใจโผล่ขึ้นมาบนหน้าฟีดเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์แต่ว่าสิ่งเนี้ยเราคิดว่ามันถ้าเราเจอสิ่งเนี้ยมันจะไม่เป็นไรเว้ยแต่ปรากฏว่าแบบมันจึกว่ะมันว่านึกว่าแข็งแรงดีแล้วแต่ว่าพอรู้ว่าเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็ข่าวร้ายที่เราได้รับมามันสร้างแรงกระทบให้กับจิตใจของเรามันทำให้มือไม้ของเราสั่นไปหมดเลยอย่างที่บอกว่าเราเป็นอาร์ติสต์ใช่ไหมเราใส่ความรู้สึกเต็มที่กับทุกๆเรื่องและสิ่งเนี้ยมันก็จะต้องส่งผลกระทบกับผลงานแน่นอนเราก็เลยขอพักก่อนขอเบรกก่อนที่ทุกอย่างมันจะล้มจะพังไปหมดเราได้พักไปมองพระอาทิตย์ขึ้นที่ชายหาดนะครับได้เห็นท้องฟ้ากับแสงแดดในตอนเช้าเนี่ยมันช่วยให้เสียงในหัวใจของเราเบาลงบ้างเราได้ไปเดินในสวนสีเขียวนั่งฟังเสียงนกร้องมองยอดใบไม้ค่อยๆสั่นไหวกับสายลมเราได้ไปสิงคโปร์โอเชียนาเรียมกับเมแกนไปดูปลาตัวเล็กตัวใหญ่ว่ายน้ำมันทำให้หัวใจของเราเนี่ยสงบขึ้นเยอะมากๆแล้วก็ได้มีไปลองประสบการณ์ทำ Postcard Record ที่ RST เราได้เอาเพลงของเราเองเนี่ยลงในแผ่นเสียงด้วยตัวเองโมเมนต์ที่ได้ยินผลงานของตัวเองบนแผ่น Record มันแบบรู้สึกดีอะทำไมเราต้องคาดหวังให้ใครมารักผลงานของเราในเมื่อกระบวนการขั้นตอนทุกอย่างมันเกิดมาเพื่อตัวเราเองตั้งแต่ต้นเราทำศิลปะแบบนี้เพราะว่าเรารู้สึกชอบแบบนี้เราทำเพื่อหล่อเลี้ยงหัวใจตัวเองแล้วการเดินทางแบบนี้มันจะถึงฝั่งฝันไหมไม่มีใครรู้แต่การที่เราได้มาสิงคโปร์ครั้งเนี้ยได้มาเห็นผลงานได้มาเห็นแรงบันดาลใจเห็นเส้นทางการเดินทางของศิลปินหลากหลายมันทำให้รู้สึกว่าเราก็ควรไปต่อนะเราไม่ควรจะหยุดอยู่แค่นี้นะผู้คนมากมายที่เราได้พบเจอในทริปนี้เนี่ยช่วยย้ำเตือนกับเราว่าเราโชคดีมากเลยที่เรามีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เรารักเรามีหลายคนที่คอยสนับสนุนเราโชคดีที่เราได้เจอคนที่ซัพพอร์ตในตัวตนของเราทุกคนต่างก็มีอดีตมีเส้นทางของตัวเองเราต่างก็ผ่านประสบการณ์ความทรงจำที่ดีและไม่ดีปะปนกันไปเราสามารถที่จะเลือกหันไปมองมันตกตะกอนในสิ่งที่เป็นบทเรียนเหล่านั้นให้กับเรา
และยอมให้ตัวตนที่เป็นสีเทาๆของเรา ได้เปล่งประกายในแบบที่เราเป็น งานของเราและเมแกนอันนี้นะครับชื่อว่า Nostalgia คอนเซปต์ก็อย่างที่บอกไปแหละก็คือมันเป็นการตีความการมองย้อนกลับไปในอดีตของเราที่ปะปนไปด้วยเรื่องดีแล้วไม่ดีผสมปนเปจนกลายมาเป็นตัวเราและยอมรับในความเป็นตัวเองตอนนี้ชิ้นนี้มีเจ้าของแล้วนะครับอยู่ที่ The Analog Vault เป็นแหล่งขายแผ่นเสียงแจ๊สอิเล็กทรอนิกส์ที่ดีมากๆอีกที่หนึ่งนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะไปดูได้นะไม่น่าเชื่อเลยว่าเราเนี่ยมาเที่ยวสิงคโปร์หลายต่อหลายครั้งแล้วแต่การมาในครั้งนี้มันต่างออกไปตรงที่เราได้มีโอกาสได้สำรวจตัวตนข้างในของตัวเองด้วยขอบคุณเมแกนที่เป็นบัดดี้ที่น่ารักให้กับเราขอบคุณเพื่อนๆครีเอเตอร์ที่เราได้พบเจอที่สร้างความทรงจำดีๆให้กับเราแล้วขอบคุณสิงคโปร์ทัวริซึมบอร์ดที่เลือกเรามาเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางครั้งนี้นะครับแล้วขอบคุณทุกคนที่คอยอยู่ติดตามซัพพอร์ตผลงานเรามาโดยตลอดนะครับกลับมาที่คำถามแรกที่ถามว่างานอาร์ตแบบไหนที่เราทำเราก็จะตอบกลับไปว่าเราทำในแบบที่เป็นเราแล้วเจอกันใหม่ See you guys later Bye